สวัสดีครับผมสกายนะครับ ก็ผมก็ได้ห่างหายจากการวาดเบเบดไปสักระยะหนึ่งนะครับโอ้โหกลับมาคราวนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าขนลุกครับ เพราะว่าเบเบดนี่กำลังจะออกตัวใหม่มาโอ้โหสำหรับสายเบเบดนี่คือห้ามพลาดเลยนะครับกับตัวนี้เลยครับ CX13 นะครับ CX13 บาฮามุดบิดนั่นเองนะครับโอ้โหเบดมังกรในตำนานบาฮามุดเลยนะครับโอ้โหบอกเลยครับรูปร่างนี่โฉบเฉี่ยวมากมาพร้อมกับปกติมันจะแยกออกมาได้3ชิ้นประกอบกันนะอันนี้มันมี4ชิ้นครับพี่น้องโอ้โหจะเป็นยังไงนี่คือรอวันออกรอวันออกมาดูเลยนะว่าออกมาแล้วมันจะแบบมันจะดูเฟี้ยวดูเท่ขนาดไหนนะมาแต่ก่อนหน้านี้นะครับเราได้เห็นรูปร่างมันแล้วเราก็มาทำการวาดเลยนะเพราะเราเป็นสายวาดนะครับอดตื่นเต้นไม่ได้นะครับที่จะมาวาดบาฮาวุธบิดอันนี้นะครับมาถึงแล้วก็วาดทรงกลมแบบเป็นโครงล่างก่อนนะครับนี่วาดเป็นทรงล้อเลยนะครับมี1 2 3 4 5วงนะครับแบบนี้เลยเหมือนล้อรถยนต์เลย ก็พยายามวาดให้มันทรงกลมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับคืออย่างน้อยนะถึงแม้เราจะวาดทรงได้ไม่คล้ายเท่านะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ออกแบบลักษณะทรงกลมนะไม่อาจจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาหนักอะไรเกินไปนะ เราให้มันแบบเบี้ยวแบบพอแบบดูดีแล้วก็ให้มันน้อยที่สุดนะอันนี้ก็จะเป็นโค้ง3 มุมนะครับเนี่ยครับเป็นจุดหมุนเดี๋ยวนะให้มันมีระยะห่างประมาณเท่ากันนะครับโค้งหน่อยอารมณ์มันจะเป็นเหมือนกับกังหันพัดลมเลยเนี่ยพยายามกะระยะด้วยสายตานี่ผมก็กะระยะนะจริงๆก็ไม่ได้ค่อยได้เท่ากันหรอก ค่อยๆตบแก้กันไปนะนี่อันนี้ก็จะเป็นจุดหมุนครับนี่วาดประมาณนี้คือบอกเลยนะว่าเบรดหลังๆนี่ลายมันแบบโคตรวาดยากมันต้องใช้เวลาศึกษาแต่ละดีเทลแล้วก็วาดซ้ำๆบ่อยๆนะมันจะเริ่มวาดได้ค่อนข้างเหมือนนะอันนี้ก็บอกได้เลยนะผมไม่ได้วาดเหมือนนะผมวาดแบบให้มันดูพอดูว่ามันคล้ายๆเพราะว่ามันเป็นการวาดครั้งแรกนะแล้วตัวนี้แม่งตัวออกใหม่ล่าสุดด้วยนะไม่ใช่แบบมีมานานแล้วอย่างเงี้ยตัวออกใหม่ด้วยมันก็แบบแล้วยิ่งมันประกอบไปด้วยชิ้นส่วน4 ชิ้นนี่ดีเทลยิ่งกระจายอันนี้ผมพยายามเหลานะครับเนี่ยลักษณะมันจะเหมือนเป็นกังหันพัดลมเลยนี่โอเคเดี๋ยวนะพยายามทำให้มันดูสวยๆหน่อยนะมันต้องโค้งฟืบแบบนี้นี่การวาดเบเบนี่คือจริงๆมันค่อนข้างจะสนุกนะคือผมไม่ใช่เป็นสายวาดแบบดีเทลแต่ว่านานๆมาวาดดีเทลมันก็แบบค่อยๆมันเสริมสร้างสมาธิด้วยไงแล้วมันทำให้เราเนี่ยอารมณ์ร้อนค่อนข้างยากนะครับในการวาดดีเทลพวกนี้มันต้องค่อยๆแต้มนะพอเราเริ่มขี่นี่มันก็เพลินเหมือนกันนะไอ้พวกเบเบนี่พอวาดไปวาดมาผมก็วาดเพลินนะเพราะว่ามันเป็นลักษณะทรงกลมด้วยซึ่งผมก็ไม่ค่อยถูกกับพวกทรงกลมนะเนี่ยแต่ก็พยายามแบบตกแต่งให้มันดูกลมที่สุดนะกลมแบบใช้เราใช้มือวาดเลยไม่ใช่กลมแบบเรามีวงเวียนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเนี่ยมันจะกลมแบบเท่าที่เราทำได้เนี่ยเป็นวงในก็พอดูได้มะนี่เป็นไงล่ะเฮ้ยผมก็โค้งได้อยู่นะ ถึงแม้จะโค้งมา10 อันแล้วนะก็ยังดูได้ไม่ค่อยกลมนะแต่ว่าก็เกือบกลมผมไม่สามารถที่จะทำให้มันกลมสมบูรณ์ได้หรอกใครทำได้ก็เก่งนะนี่โอเคคือผมระดับนี้แล้วผมก็ยังวาดล้อจักรยานรถอย่างเบี้ยวอยู่เลยนะ พูดแล้วก็ขำนี่ปกติผมจะค่อนข้างจะหลีกเลี่ยงทรงกลมนะแต่พอมาวาดเบเบดมันก็สนุกดีนะมันสวยดีเนี่ยประมาณเนี้ยดีเทลผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะขีดขาดเงี้ยถ้าเพื่อนๆดูไม่รู้เรื่องก็ต้องดูตอนลงสีนะ
ไม่รู้จะเรียกว่าเป็นอะไรดีลัดเชดบิดหรืออะไรเนี่ยหรือเบลดมันเนี่ยเบลดในเบลดนอกเนี่ยขีดประมาณเนี้ยผมเว้นไว้วง2 วง 3 วงนะเพื่อกะระยะไอ้พวกนี้เนี่ยแหละอันนี้ก็แบบขึ้นมาอีกวงหนึ่งนะวงที่4มันจะตัดเหลี่ยมนิดนึงนะเป็นมุมนะเริ่มจากตรงเนี้ยหัวมุมตัดขึ้นไปมันจะเป็นรูปแหลมๆหน่อยนึงลักษณะมันจะให้นึกถึงเราต้องจินตนาการนะนึกถึงอะไรดีวะนึกถึงดาวกระจายนี่มันจะมีห้าแฉกนี่ตัดเหลี่ยมนะนี่คือตัดเหลี่ยมนะขีดมาเส้นหนึ่งแล้วก็หักศอกเลยนี่หักศอกจะทะลุวงกลมรอบที่4ติดแค่เกือบจะรอบที่5นะครับอันนี้สังเกตดูนะครับอันนี้ผมก็พยายามตัดมุมก่อนนะให้มันขนาดแบบประมาณพอใกล้ๆเคียงกันอ่ะอันนี้ได้2 อันละอันที่3ลากจากจุดนี้ขึ้นมานะการวาดดีเทลพวกนี้ต้องคอยสังเกตมันดูเหมือนวาดยากนะแต่พอวาดแล้วมันได้สมาธิเลยอ่ะ ได้ความอดทนอ่ะเพราะว่าถ้าคนหัวร้อนมันน่าจะวาดยากอ่ะต้องมีคนที่มีสมาธิค่อนข้างสูงนะค่อยๆสเต็ปแต่ก็อย่างว่านะผมก็สมาธิต่ำนะยังพอได้เลยนะถ้าได้ระดับผมก็น่าจะวาดได้อยู่นะอันนี้ประมาณนี้ลองแต่งดูก่อนนะเพราะว่าบางทีไอ้ที่เราวงเป็นคร่าวๆสเก็ตคร่าวๆเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ตรงเวลาเราวาดเนี่ยกังหันนะพอเราดูแล้วมันไม่ค่อยสวยเลยบางทีเราก็ต้องมาแต่งเพิ่มนะเพราะว่าไอ้วงที่เราวงมันก็ไม่ค่อยกลมด้วยเนี่ยมันไม่ขนาดไม่เท่ากันนี่ผมก็พยายามจะวาดกังหันให้มันเท่ากันนะให้มันไปลักษณะทรงกลมด้วยนี่บังคับมันเวลาเราวาดรูปนี่ผมนึกถึงว่าตัวเองเป็นพระเจ้าในการสร้างสรรค์เลยนะ เนี่ยเหมือนเซนโกะมันเล่นหมากล้อมนะมันก็บอกว่ามันเหมือนกับเป็นพระเจ้าที่สามารถกำหนดชะตาของเม็ดหมากอะไรเงี้ยนี่ส่วนของผมนี่คือเหมือนกับวาดเพื่อสร้างสรรค์จินตนาการเหมือนกำลังเสกของออกมาให้อยู่ในกระดาษประมาณนั้นเลยเนี่ยพอมันวาดแล้วมันเพลินดีเนี่ยมันอาจจะยากตรงตัดมุมเนี่ยแหละจะตัดมุมยังไงให้มันดูสวยบางทีมุมมันแบบมันจริงมันเหมือนกันนะแต่เวลามันวาดออกมาแล้วมุมแต่ละมุมมันไม่ได้เนี่ยไม่ได้ลบใหม่มันรู้สึกไม่สวยเนี่ยเพื่อนๆเห็นลักษณะมันเหมือนเป็นกังหันหรือยังครับเนี่ยแบบเนี้ยนี่ตัดมุมเนี้ยเนี่ยมันจะหักเหลี่ยมหักศอกนี่มันเหมือนดาวกระจายก็เอาประมาณนี้แล้วกันเสร็จแล้วเราก็มาเดี๋ยวมาเติมดีเทลดีกว่าเดี๋ยวเอาใหม่รู้สึกไม่ถูกใจก็ลบใหม่ได้เลยนะครับเพราะนี่คือการสเก็ตขึ้นมาอย่างนี้จึ๊กโอเคเนี่ยรู้สึกก็ไม่ค่อยต่างจากอันเดิมนะ โอเคแต่เห็นชัดขึ้นอันนี้ก็เป็นขอบเหลี่ยมมุมนะครับดีเทลของบาฮามุดบิดนี่ผมก็แบบไม่ได้วาดแบบจัดเต็มนะเพราะว่ามันยุบยับซะเหลือเกินนะผมแค่จำลองมาบางดีเทลก็พอนะตรงนี้ก็จะเป็นดีเทลเหมือนเป็นดีเทลลายสติ๊กเกอร์คล้ายๆสายฟ้าเดี๋ยวผมจะเติมไปเนี่ยประมาณนี้นี่โอเคถ้าได้มีวาดภาพที่2ภาพที่3เนี่ยมันจะเริ่มดูดีขึ้นนะเพราะเราจะเริ่มรู้แล้วว่าตรงไหนเราควรจะวาดอะไรนะครับหากเรารู้ตรงนี้ปุ๊บเวลาเราขึ้นรูปมันก็ง่ายเลยนะ
หลักของการวาดคือเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะวาดบ่อยๆจนแบบเราสามารถที่จะลากเส้นได้หลากหลายนะพอหลังจากนั้นนี่เราก็ทำการจดจำดีเทลรายละเอียดว่ามันจะขึ้นรูปยังไงถ้าเรารู้วิธีการขึ้นรู้มองเห็นถึงโครงสร้างของมันแล้วเนี่ยการวาดก็จะง่ายขึ้นทันทีครับนี่เราต้องพยายามจับหลักนะเวลาเราวาดรูปเราต้องจับหลักเสมอคิดตามจับหลักจะวาดตรงนี้ดีไหมสวยไหมอย่างเงี้ยนี่พอเราวาดออกมาแล้วมันตรงปุ๊บเสร็จสมาธิเราก็จะเกิดทันทีครับนี่อันนี้ก็จะเป็นลายความสนุกของการวาดรูปก็คือนี่ครับได้แต่งเติมทีละนิดแล้วออกมาแบบทรงมันสวยตามที่เราต้องการเนี่ยมันจะยิ่งฟินอันนี้ก็ตัดมางี้อันนี้มันจะเรียกว่าเป็นมุมดีป่ะมันจะมีมุมนิดหน่อยแล้วก็มีลายนะครับอธิบายไม่ถูกเลยเนี่ยมันเหมือนเป็นลายแหลมๆมันหน่อยลายเนี่ยมันจะรู้เรื่องก็ต่อเมื่อจะต้องไปทาสีนะถึงจะดูชัดขึ้นโอเคนี่ไอ้ตรงนี้นี่จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นจุดเริ่มตรงนี้ก็วาดตัดมาอย่างนี้อารมณ์เหมือนกับเป็นอะไรเป็นเฟืองอะไรสักอย่างเนี่ยแยกอย่างนี้ออกมามีกรอบมีขอบนิดนึงโอเคส่วนนอกนั้นก็จะเหมือนกับมันเหมือนกับเป็น Axis Blade ที่อยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งจะเหมือนกันไอตัวเบลดจะต่างกันตรงหัวตรงนั้นอ่ะไอตรงนี้ก็จะเป็น Axis Blade นะเบลดอีกชั้นที่2อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเติมตรงนี้ปึ๊บโอเคเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเบสชั้นที่2เบสชั้นแรกมันก็จะเหมือนเป็นดาวกระจายนะชั้นที่2ก็จะครอบลงไปอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างใต้ใต้อีกชั้นหนึ่งเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเหมือนกันอย่างนี้เลยนะปึ๊บตัดมาไอความยากของมันก็คือว่าแต่ละมุมยังไงให้มันดูคล้ายๆกันในมุมมองที่เราดันอยู่มุมเดิมเนี่ยผมนั่งอยู่มุมเดิมเนี่ยโคตรลำบากเลยครับเนี่ยจำลักษณะอย่างนี้เอาไว้นะเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็มีตรงนี้โอเคนี่เห็นปะมันจะเหมือนกับไอ้ตรงด้านนู้นมีอะไรยื่นมาอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็เหมือนกันเหมือนกับฝั่งซ้ายที่เราวาดเสร็จเลยครับแต่ว่ามุมมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงค่อยๆนะครับตรงนี้นี่มันจะเหมือนกันเลยครับตรงนี้ลากมาอย่างนี้ขนาดไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันวาดยากมากตรงนี้ต้องใช้สมาธินิดนึงเพราะว่าโอกาสเราวาดแล้วหลงทางสูงมากเลย คือวาดแล้วแบบออกลอกทางได้เลยนี่อันนี้ก็จะขึ้นมาอย่างนี้โอเคเป็น Axis Blade ที่อยู่ข้างในนะนี่อันที่3แล้วใบมีดเรียกว่าเป็นใบมีดแล้วกันจะได้ดูนี่คือใบที่3แล้วก็โครงข้างในมัน
เหมือนเดิมครับขีดลงมาอย่างนี้แล้วก็มี2 อันตรงนี้ติดไปตรงนี้เลยลากขึ้นมาตรงนี้อาจจะดูสับสนนิดนึงนะแต่มันสเต็ปเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็มียื่นออกมาตรงนี้เป็นเหมือนจุดโจมตีมั้งนี่เหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นมุมที่4แล้วฟืบสำหรับบาฮามุดบลีดนี่ผมเห็นสีมันออกสีชมพูฮอตพิงค์กับสีดำเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเท่ดูแล้วสีมันสวยดีตัดกันได้แบบอย่างลงตัวอย่างเหลือเชื่อเลย ไม่รู้มีเหล็กหรือเปล่านะผมเหมือนกับได้ฟังมามันจะมีเหล็กผสมด้วยนะโอ้โหงานนี้หนักแน่อันนี้นี่ออกมาก็โอเคนะมันออกมาเริ่มทรงกลมอ่ะดูออกกลมๆหน่อยอ่ะเนี่ยสวยเนี่ยมันเหมือนเป็นตาสัญลักษณ์อ่ะเบเบดเนี่ยมันทำสวยมากเลยนี่ถ้าได้มีซื้อเก็บเอาไว้เนี่ยผมว่ามันก็สวยนะถึงแม้จะซื้อไปแล้วไม่เอาไปเล่นเนี่ยมันก็น่าสะสมนะเนี่ยมันเหมือนเป็นเหรียญแบบเหรียญที่มีลายเฟี้ยวๆเลยอ่ะเนี่ยดูดิขนาดวาดออกมามันยังดูดีเลยโอ้สวยนะเนี่ยไม่ได้ชมเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวล็อกชิปที่อยู่ข้างในนะครับมันก็จะเป็นแบบสัตว์อสูรนะนั่นก็คือตัวบาฮามุดนั่นเองครับเป็นมังกรเถื่อนในตำนานนะครับนี่วาดเป็นโครงก่อนเลยเดี๋ยวผมจะได้วาดหน้าประมาณไหนนะครับซึ่งที่ผมวาดคือมันตัวค่อนข้างเล็กนะดีเทลผมก็อาจจะจัดหนักจัดเต็มอะไรไม่ค่อยได้นะก็เอาเท่าที่ทำได้นะครับนี่จมูกมันโค้งมาเลยครับแล้วก็เขี้ยวเขี้ยวบนเขี้ยวล่างจัดไปเลยครับแบบนี้แล้วก็นี่ก็เป็นขากรรไกรล่างนะเป็นฟันล่างก็โค้งย้อยอย่างนี้แล้วก็ฟันนี่มานี้แล้วก็มีเหมือนกับมีไฟออกจากปากโค้งมาฟาบใช่บอกว่า ประมาณนี้แหละโอเคแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วโอเคเติมไฟแล้วก็มาเติมลายดิ้นหน่อยจมูกรูจมูกมันอะไรก็ไม่รู้ดำๆตาเข้มๆหน่อยมีลายนิดนึงลายอะไรก็ไม่รู้นะเพราะมันตัวเล็กโคตรเถื่อนปลุกพลังงานจากขุมนรกเบเบด X CX13 เตรียมตัวเสียตังค์ร้อนแรงด้วยฮอตพิงไฟนรกเยลโลกรีนแผดเผาจากปากมังกรในตำนานโคตรทรงพลังละเลงผิวมังกรบาฮามุดบลิชให้หน้าเกรงขามด้วยซิลเวอร์เกรย์เกรดมังกรจากนรกมอดไหม้เป็นสีเท่าทุลีด้วยมอท่าเสริมเฉดเงามาเจนต้าเพิ่มมิติมังกรบาฮามุดบลิชให้สุดติ่งกระดิ่งแมวโอ้โหโคตรเท่ของต้องมีเพื่อนๆน้องๆตอนนี้สามารถสนับสนุนช่องวาดการ์ตูนประหยัดสีไม้ได้นะครับเมื่อสีไม้หมดเมื่อไหร่ก็จะได้มีเติมใหม่ทันทีกดสมัครได้เลย